รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Food Truck Battle รายการแข่งขันที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพันกับผมเต้นชิตพล ลิชัยพรกุลครับและรายการนี้นะครับก็จะพาทุกคนไปพบกับการแข่งขันทำอาหารอย่างเข้มข้นพร้อมกับแข่งการทำยอดขายอย่างเอาจริงเอาจังและก็พาทุกคนเดินทางท่องเที่ยวไปสถานที่ต่างๆครับตอนนี้ก็อยู่กันที่จังหวัดจันทบุรีครับจังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดทางชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกของประเทศไทยมีประวัติความเป็นมาอันยาวนานและมีภูมิประเทศสวยงามถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติอาหารและผลไม้นานาชนิดตอนนี้ครับผมก็ได้ยินว่านะครับผู้เข้าแข่งขันของเรารอบนี้ในรายการ Food Truck Battle ไม่ธรรมดากันเลยเป็นทั้งไอดอลนักร้องนักแสดงแฟชั่นไอคอนก่อนอื่นผมอยากจะขอแนะนำตัวแทนจากประเทศไทยคุณเจมี่เจมส์และคิตตี้ชิชาครับว้าสวัสดีครับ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 ตัวแทนจากประเทศเกาหลีนะครับขอเชิญคุณ Heartfelt และนำเทยอนชีครับเย้สวัสดีค่ะ안녕하세요 안녕하세요 안녕하세요 네 자기 소개를 부탁드립니다 네. 네, 안녕하세요. 가수 남태현입니다. 사와디카, 핫벨카, 우리 나이르자카. ฝ่ายเกาหลีเขาแนะนำตัวเป็นภาษาไทยฝ่ายไทยแนะนำเป็นภาษาเกาหลีฝ่ายไทยแนะนำเป็นภาษาเกาหลีลองทำดู안녕하세요. 저는 잼입니다. 잼입니다. 와, 잘한다. 괜찮아요? 안녕하세요. 전 키티입니다. อันที่เราซ้อมกันมาไหมเราจะได้ยินดีที่ได้มาซ้อมกันกับโอเค1 2 3 만나서แล้วตัวเต้นเองตื่นเต้นไหมคะกับการเจอทุกคน ตอนนี้ครับก็ตื่นเต้นมากเลยครับเพราะเป็นครั้งแรกที่ต้องทำ MC ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ제가 이번에 처음으로 MC 하게 돼서 잘 부탁드립니다. 잘 부탁드립니다. 잘 부탁드립니다. ผ่านรายการ Food Truck Battle นะครับทั้ง4คนก็จะสนิทกันมากขึ้นและก็รู้จักกันมากขึ้นไปอย่างแน่นอนครับเพราะว่าตัวแทนของทั้ง2ประเทศจะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันครับตัวแทนของทั้ง2ประเทศจะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันครับอ้าวความจริงเป็นแบ่งให้เรียบร้อยแล้วครับก็คุณเจมส์ก็จะได้อยู่กับคุณฮาร์ทเฟลต์และคิตตี้ก็จะได้อยู่กับน้ำเทยอนชีครับครับตอนนี้ก็ขอเชิญสับพูดได้เลยครับโอเคครับ 파이팅รายการ Food Truck Battle นะครับทุกคนก็จะได้เรียนรู้วิธีการทำอาหารให้อร่อยและรวดเร็วเพื่อที่จะเปิด Food Truck และทีมที่ขายได้มากที่สุดนะครับก็จะเป็นทีมผู้ชนะในรายการนี้ครับรายการ Food Truck Battle คือรายการแข่งขันขายอาหารผสมผสานกับการท่องเที่ยวเส้นทางการขายอาหารจะเริ่มที่จังหวัดจันทบุรีและมาจบที่เอเชียทีคกรุงเทพมหานครซึ่งในการแข่งขันที่เอเชียทีค MC เต้นและเชฟกันจะเข้าไปเป็นสมาชิกของแต่ละทีมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันด้วยทั้ง2ทีมจะต้องทำอาหารและแข่งกันทำยอดขายให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเป็นผู้ชนะเมนูของแต่ละทีมจะมีขายในร้าน7-Eleven ทุกสาขาในระหว่างที่รายการออกอากาศหากเมนูของทีมใดทำยอดขายใน7-Eleven ได้มากที่สุดสมาชิกของทีมก็จะได้รับรางวัลพิเศษเป็นพลอย6สี6เม็ดจากจังหวัดจันทบุรีคนละ1เซตโดยยอดขาย1ชิ้นจะเท่ากับ1คะแนนแต่ถ้าหากชำระผ่าน True Money Wallet จะได้3คะแนนต่อ1ชิ้นตอนนี้ครับก็ถึงเวลาที่แต่ละทีมต้องมาเลือกสีทีมของตัวเองกันแล้วนะครับผมจะมีมินิเกมมาให้เล่นกันเกมนี้เป็นเกมที่แฟร์ที่สุดในโลกเลยเกมนั้นก็คือคายใบบุก
ภาษาไทยก็คือเป่ายิงฉุบครับ 아, เป่ายิงไปใคร เป่ายิงฉุบ เป่ายิงฉุบครับ ไปบอก เต็งก็อยากจะให้ทั้งสองทีมปรึกษากันและเลือกตัวแทน 1 คนเพื่อจะมาแข่งในเกมเป่ายิงฉุบรอบนี้ครับ Do you want? No please Ah, really? yes Okay. โอเค เป่ายิง ยิงฉุบ but you do เป่ายิง and ครับเราก็จะมาเล่นเกมเป่ายิงฉุบกัน 3 ครั้งนะครับ ผู้ที่ชนะ 2 ใน 3 ก็จะเป็นทีมที่สามารถเลือกสีทีมได้ครับ รอบแรกพร้อมไหมครับจูวิทัศน์ชาแนล 네. เป่ายิงฉุบ 거짓말했어 โอเคค่ะมาอีกที ใหม่ ค่ะ อีกทีครับ เป่ายิงฉุบ แค่ครั้งเดียว หนึ่งคะแนนแล้ว ได้1 คะแนนแล้ว รอบที่ 2 ค่ะ เป่ายิงฉุบ ทีมนี้ก็เป็นทีมที่ชนะนะครับ ก็อยากจะให้ทีมของคิตตี้แล้วก็นัมเทยอนฉีเลือกสีทีมของตัวเองก่อนเลย Okay, I'm blue. จากผลการแข่งขันมินิเกมเป่ายิงฉุบสรุปได้ว่า ทีมสีแดงคือทีมของคุณฮาร์ดเฟลและคุณเจมมี่เจมส์ส่วนทีมสีน้ำเงิน คือทีมของคุณคิตตี้และคุณนัมเทฮยอน ขอเชิญเชฟกันครับ ผมพยายามทำเมนูทุกเมนูเต็มที่มาก